ผมถามนิดนึงในห้องนี้ท่านใดเคยรู้สึกว่ามีตั้งแต่มีการยางแห่งประเทศไทยมาชีวิตท่านดีขึ้นยกมือให้ผมดูหน่อยไม่ใช่เพราะคนไทยโง่หรือขี้เกียจไม่ใช่เพราะพวกเราไม่มีความคิดสร้างสรรค์ไม่ใช่เพราะพวกเราไม่รู้วิธีแก้ปัญหาแต่เป็นเพราะพวกเราไม่มีอำนาจการยางแห่งประเทศไทยงบปีละ10,000 ล้านผมถามนิดนึงในห้องนี้ท่านใดเคยรู้สึกว่ามีตั้งแต่มีการยางแห่งประเทศไทยมาชีวิตท่านดีขึ้นยกมือให้ผมดูหน่อยมีไหมผมไปถามชาวบ้านทุกจังหวัดที่อยู่ในภาคใต้เนี่ยไม่เคยมีใครยกมือให้ผมดูผมยังไม่เคยเจอใครที่ตอบผมว่าการยางแห่งประเทศไทยมีประสิทธิภาพใช้เงิน10,000 กว่าล้านต่อปีให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนผมยังไม่เคยเจอที่สงขลาไม่ไกลจากที่นี่มีการสร้างบับเบิลซิตี้สำหรับการแปรรูปยางพาราผลิตแปรรูปแล้วเกิดมูลค่าในประเทศได้เป็นการลงทุนที่ไม่ก่อให้เกิดผลตอบแทนเลยทั้งนิคมบับเบิลซิตี้เนี่ยนะครับมีโรงงานอยู่แค่2 โรงแล้วนิคมทำเสร็จเรียบร้อยเรามีนิคมอุตสาหกรรมที่พร้อมขนาดนั้นแต่ไม่มีการลงทุนเราเชื่อไหมเราภูมิใจมาตลอดหลาย10 ปีประเทศไทยเป็นประเทศที่ผลิตยางพารามากที่สุดในโลกแต่แม้แต่เทคโนโลยีพื้นฐานในการแปรรูปเลยยังไม่มีโรงงานที่ผมไปดูแต่ก่อนซื้อเครื่องจักรตัวนี้ซื้อเทคโนโลยีนี้จากอิตาลีเดี๋ยวนี้ซื้อเครื่องจักรตัวนี้ซื้อเทคโนโลยีจากจีนเราเอาเงินที่เราลงทุนในการแปรรูปไปจ้างคนจีนทำงานสร้างเครื่องจักรให้เรามาแปรรูปขั้นพื้นฐานเพื่อส่งน้ำยางข้นไปที่จีนแปรรูปขั้นสูงเครื่องเหวี่ยงยางหนีศูนย์เนี่ยนะครับไม่มีส่วนประกอบอะไรเลยที่ทำในประเทศไทยไม่ได้แล้วเราสามารถสร้างโรงงานสร้างเครื่องจักรในการแปรรูปยางพาราที่ลับเบอร์ซิตี้ที่อยู่ที่สงขลาได้ทันที10,000 ล้านของการยางแห่งประเทศไทยมีการสนับสนุนยางพาราเกษตรกรยางพาราอีก 20,000 ล้านรวมกันปีเดียวสนับสนุนยางพาราไป 30,000 ล้านถ้าให้ผม 30,000 ล้านผมไม่ขอเยอะผมขอปีละ 5,000 ล้านก็พอผมจะใช้ลับเบอร์ซิตี้ที่สงขลาสร้างอุตสาหกรรมการแปรรูปยางพาราให้เกิดขึ้นจริงในประเทศไทยให้ได้